สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเดชดำรงในเพจรวมชาตินะครับวันนี้จะมานำเสนอการใช้งานเครื่อง 3D Printer นะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาประมาณ 2-3 คลิปแล้วนะครับแต่จะมีสเต็ปแรกสุดเลยนะครับก็คือหลังจากที่เราซื้อเครื่องมาแล้วประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับสเต็ปแรกเราจะต้องใส่วัสดุการพิมพ์ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้สามารถพิมพ์งานออกมาตามที่เราต้องการนะครับขั้นแรกจะมาแนะนำวัสดุการพิมพ์ก่อนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ในท้องตลาดจะใช้กันอยู่ที่2ชนิดนะครับก็คือชนิดแรกก็คือวัสดุที่เรียกว่า PLA นะครับก็ลักษณะคล้ายๆกับพลาสติกแข็งทั่วไปนะครับแบบที่2ก็คือแบบ ABS นะครับอันนี้จะเพิ่มคุณสมบัติในเรื่องของความยืดหยุ่นเข้ามานะครับแต่ในคลิปนี้จะขอนำเสนอชนิดของ PLA ก่อนนะครับเพราะว่า ABS ยังไม่ได้จัดหามาทดลองการใช้งานนะครับถ้าเราซื้อมานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเปิดกล่องออกมานะครับอันนี้แพ็กเกจก็อยู่ที่ยี่ห้อของวัสดุการพิมพ์นั้นๆนะครับออกมาจะเป็นม้วนอย่างนี้นะครับแล้วก็ในม้วนนะครับก็จะระบุถึงขนาดน้ำหนักขนาดความยาวนะครับในที่นี้ม้วนนี้จะหนัก1 กิโลกรัมนะครับความยาวรวมอยู่ที่325 เมตรนะครับแล้วก็บอกอุณหภูมิการพิมพ์นะครับเพื่อที่เราจะไปตั้งค่าในโปรแกรมการพิมพ์นะครับวัสดุ PLA อยู่ที่195 องศาเซลเซียสถึง230 องศาเซลเซียสในที่นี้เราจะตั้งในระหว่างนี้นะครับซึ่งการตั้งอุณหภูมิมันจะสัมพันธ์กับความเร็วในการพิมพ์นะครับเพื่อที่จะให้ผิวชิ้นงานออกมาเรียกว่าเรียบและสวยงามตามที่เราต้องการนะครับอันนี้ยังไม่ขอเจาะลึกในรายละเอียดนะครับในคลิปนี้นะครับทีนี้มาดูม้วนพลาสติกที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือจะเป็นม้วนอย่างเงี้ยสีก็ตามเราต้องการนะครับมีลายสีให้เลือกนะครับก็จะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นยาวมาอย่างเงี้ยเป็นม้วนธรรมดาอย่างเงี้ยนะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 1.75 มิลลิเมตรอันนี้เป็นขนาดมาตรฐานที่นิยมใช้กันนะครับต่อไปก็มาดูวิธีการใส่เส้นพลาสติก PLA เลยนะครับว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับก็มาถึงขั้นตอนการใส่เส้นพลาสติกนะครับเราก็นำม้วนพลาสติกนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับมาใส่ในตำแหน่งของตำแหน่งสำหรับใส่ม้วนพลาสติกของเครื่อง 3D Printer ของยี่ห้อนั้นๆนะครับใส่เข้าไปเลยครับไม่มีอะไรล็อกจะปล่อยฟรีนะครับขออธิบายการทำงานเส้นพลาสติกเบื้องต้นนะครับก็คือเส้นพลาสติกนะครับหาปลายนะครับปลายเราจะใส่ตรงนี้นะครับมันจะมีเรียกว่ามอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์สำหรับป้อนเส้นพลาสติกให้มาตามท่อพลาสติกนะครับเพื่อมาที่หัวพิมพ์นะครับเราจะใส่เส้นพลาสติกนี้นะครับให้มาอยู่ประมาณว่าสุดของหัวนะครับในสเต็ปนี้ก็จะสามารถทำงานได้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำงานของเครื่องในสเต็ปต่อไปนะครับครีมตัดนะครับที่เขาแถมมานะครับถ้าเราไม่มีก็ไปหาซื้อได้นะครับตัดให้เฉียงประมาณสัก45 องศานะครับอย่างนี้นะครับมันจะได้ใส่ได้ง่ายนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นการใส่เส้นพลาสติกนะครับอันนี้เป็นเส้นพลาสติกที่เราตัดปลายเฉียงแล้วนะครับเราจะใส่ตำแหน่งที่รูตรงนี้นะครับตำแหน่งที่มันจะมีชุดเซอร์โวมอเตอร์สำหรับป้อนดูนะครับก่อนที่เราจะใส่เราจะต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อให้เส้นพลาสติกเข้าไปตามท่อได้ง่ายนะครับกดเบาๆแล้วก็ใส่เข้าไปครับในระหว่างนี้ต้องเล็งให้ดีนะครับเส้นพลาสติกจะมีความเปราะนะครับอาจจะขาดได้ง่ายในช่วงนี้นะครับโอเคครับก็มาดูด้านหน้าเครื่องนะครับเมื่อเราใส่เส้นพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าม้วนเส้นพลาสติกจะออกฝั่งนี้นะครับ
ถ้าผิดข้างต้องกลับม้วนเอานะครับเข้ามาที่ชุดป้อนนะครับซึ่งเป็นเซอร์โวนะครับเราจะสอดเส้นพลาสติกให้มาตามท่อนะครับท่อสีขาวเนี่ยจนมาถึงหัวซึ่งถึงปลายหัวแล้วมันจะถึงลักษณะว่าทางตันพอดีนะครับมันจะไม่ออกนะครับทำเท่านี้ก็สามารถทำสเต็ปต่อไปเพื่อพิมพ์งานได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเพจรวมช่างด้วยนะครับสวัสดีครับ